สวัสดีค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในช่อง My Life อรัญญานะคะ วันนี้ยาก็จะมาชวนเพื่อนๆทำกล่องของขวัญกุหลาบนะคะ ซึ่งจะทำจากดอกกุหลาบโครเชต์นะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปดูว่ามีอุปกรณ์และขั้นตอนการทำอย่างไรกันบ้างค่ะ เริ่มต้นจากการถักกลีบดอกกุหลาบโครเชต์กันก่อนนะคะซึ่งยาได้แนบแพทเทิร์นไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะคะซึ่งเราจะใช้แพทเทิร์นในการถักกลีบกุหลาบทั้งหมด3แพทเทิร์นนะคะและก็จะมีแพทเทิร์นในการถักในส่วนของกลีบเลี้ยงดอกกุหลาบอีก1แพทเทิร์นนะคะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆถักกลีบกุหลาบนะคะเราจะใช้กลีบเล็กชั้นใน1ชิ้นนะคะกลีบชั้นที่2 2ชิ้นกลีบชั้นที่3 3ชิ้นและกลีบเลี้ยง1ชิ้นค่ะ
ขั้นตอนต่อมาเรามาเตรียมดอกกุหลาบสีแดงกันค่ะซึ่งจะใช้1แพทเทิร์นแต่จะได้กลีบกุหลาบ4ขนาดจะได้กลีบกุหลาบขนาดเล็ก3ชิ้นกลีบกุหลาบขนาดกลาง3ชิ้นกลีบกุหลาบขนาดใหญ่5ชิ้นและกลีบกุหลาบขนาดใหญ่สุดด้านนอกอีก5ชิ้นนะคะและถักกลีบเลี้ยงตามแพทเทิร์นอีกจำนวน1ชิ้นค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง My Life อรัญญานะคะแล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับยาและจะได้ชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของยาก่อนใครๆเลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย